ช่วงนี้สคบสบคนะเสนอนายกสั่งชลบุรีนะเป็นสีแดงเข้มควบคุมเข้มงวดด้วยไม่ให้จัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า20 คนตอนนี้ทางวัดก็เลยต้องขอร้องโยมยังเข้ามาถวายอาหารเลยนะเข้ามาแล้วก็รีบออกไปมานั่งรวมกลุ่มกันแล้วก็มากินข้าวร่วมกันอะไรทำไม่ได้ก็ต้องอดทนไปสักช่วงหนึ่งในชลบุรียัง100 กว่ามาหลายวันนี้ก็100 กว่าทั้งประเทศก็ยังหลักพันต้องมีวินัยหน่อยโรคติดต่อมันติดต่อได้เพราะคนมันติดต่อกันถ้าเราไม่ติดต่อกันมันก็ไม่ติดต่อเราหรอกถ้าเรามัดระวังตอนนี้มีคอร์สจีนคนจีนรวมกลุ่มกัน40 กว่าคนรวมอยู่ที่เมืองจีนเขาไม่ได้ห้ามเขาติดโรคน้อยกว่าเมืองไทยตอนนี้เมื่อวานหลวงพ่อไปเทศน์ก็มีรูปเห็นคนจีนหน้าตาเขาดูผ่องใสดีหลายคนภาวนาดีขึ้นเขาอยู่ไกลหลวงพ่อนะแต่เขาก็ฟังธรรมะเวลาไลฟ์สดเนี่ยเขาก็ฟังเรามีบริการแปลเป็นภาษาจีนให้เขาฟังแล้วเขาก็คงปฏิบัติกันแหละฟังเฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ดูเขาก็พัฒนากันหลายคนนะดูพัฒนาขึ้นพวกเราก็ต้องฝึกถือว่าเป็นคนไทยเรียนง่ายฟังง่ายรู้เรื่องง่ายก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างฟังบ้างไม่ฟังบ้างยังไม่เท่าไหร่ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างไม่ได้เรื่องเลยกี่ปีมันก็เอาดีไม่ได้ฟังแล้วไม่ภาวนาการภาวนาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่เหมือนการเรียนปริยัติการปริยัติเรียนปริยัติมันก็ท่องเอาจำได้ก็ไปสอบได้เลื่อนชั้น ส่วนการปฏิบัตินั้นคิดเอาไม่ได้ท่องเอาไม่ได้จำเอาไม่ได้ต้องดูเอาต้องเห็นเอาเห็นอะไรต้องเห็นสภาวะธรรมสิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมนะไม่ใช่เรื่องที่คิดเอาถ้าเรื่องราวที่คิดนะไม่มีสภาวะก็เรียกเป็นอารมณ์บัญญัติเรื่องที่คิดขึ้นมาตกลงกันว่าตัวนี้เรียกอย่างนี้อย่างนี้อะไรเนี้ยคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ไปอันนั้นเรียกว่าอารมณ์บัญญัติกระทั่งคิดนะว่าร่างกายเนี่ยเป็นปฏิกูลอสุภะร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้ายังเจือด้วยการคิดอยู่ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาจริงวิปัสสนาต้องเห็นสภาวะนี่เห็นสภาวะอย่างเดียวยังไม่เกิดวิปัสสนาญาณไม่เกิดปัญญาจะเกิดปัญญาเกิดวิปัสสนาญาณได้นะต้องเห็นความจริงของสภาวะธรรมสิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมก็คือรูปธรรมกับนามธรรมเท่านั้นแหละ
มีสองอย่างรูปธรรมนามธรรมอีกอย่างหนึ่งสภาวะธรรมมีอีกอย่างหนึ่งคือนิพพานปุถุชนไม่เห็นงั้นยังไม่ต้องสนใจสนใจตัวรูปธรรมตัวนามธรรมเนี่ยดูรูปธรรมนามธรรมเรื่อยๆจนมันเห็นไตรลักษณ์ไตรลักษณ์คือความจริงรูปธรรมนามธรรมเป็นของจริงส่วนเรื่องราวที่คิดเป็นบัญญัติไม่ใช่ของจริงเราดูของจริงคือดูรูปธรรมดูนามธรรมแต่ต้องดูจนเห็นความจริงคือไตรลักษณ์นั่นสิ่งที่ต้องการเห็นจริงๆนะคือไตรลักษณ์นะของรูปธรรมนามธรรมนี่ตัวรูปธรรมนะเป็นยังไงตัวรูปธรรมนะตัวที่ง่ายที่สุดนะก็คือตัวร่างกายเป็นวัตถุแต่ดูจริงๆรูปธรรมตัวแท้จริงเลยนะเรียกว่ามหาภูตรูปคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุทั้งสี่เนี่ยคือตัวรูปที่แท้จริงนอกนั้นมันก็อาศัยรูปที่แท้จริงนะสร้างเป็นรูปอย่างอื่นขึ้นมาอย่างรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนอะไรเนี่ยมันก็อาศัยก้อนธาตุที่รวมกันขึ้นมาเป็นร่างกายอาศัยธาตุสี่ที่รวมกันมาเป็นร่างกายเนี่ยแล้วยืนเดินนั่งนอนรูปยืนเดินนั่งนอนยังไม่ใช่รูปที่แท้จริงรูปที่แท้จริงคือธาตุดินน้ำไฟลมธาตุดินน้ำไฟลมนะอธิบายได้สองนัยยะนัยยะของพระสูตรกับนัยยะของอภิธรรมนัยยะของพระสูตรเนี่ยสำคัญมากนะส่วนนัยยะของอภิธรรมนะเป็นเรื่องของนักวิชาการคนฟังอภิธรรมแล้วบรรลุมรรคผลจะมีกี่คนนะไม่รู้แต่คนที่ฟังพระสูตรนะบรรลุมรรคผลเนี่ยมีนับไม่ถ้วนเพราะที่พระพุทธเจ้าท่านพูดออกมาท่านแสดงท่านสอนออกมาเนี่ยเราไปดูในพระไตรปิฎกสิ่งที่ท่านสอนมันไปรวมอยู่ในพระสูตรกับพระวินัยเป็นหลักในอภิธรรมท่านไม่ได้สอนมนุษย์ท่านสอนเทวดาแล้วก็พระสารีบุตรท่านเอามาขยายความสอนลูกศิษย์ท่านนี่คนส่วนใหญ่นี่แหละฟังธรรมะในพระสูตรนะก็บรรลุมรรคผลกันเริ่มตั้งแต่พระโกณฑัญญะก็ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วทั้ง5 องค์ปัญจวัคคีย์นะตอนบรรลุพระอรหันต์ท่านก็ฟังอนัตตลักษณสูตรสูตรเหล่านี้อยู่ในพระสูตรทั้งนั้นไม่ได้อยู่ในอภิธรรมชดิน3 พี่น้อง1,000 องค์รวมกัน1,000 องค์กับลูกศิษย์นะเป็น1,000ฟังอาทิตตปริยายสูตรอันนี้ก็อยู่ในพระสูตรเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพระสูตรถ้าเรียนอภิธรรมก็อย่าดูถูกพระสูตรคนฟังพระสูตรนั่นแหละบรรลุมรรคผลมานับจำนวนไม่ถ้วนนี่เราจะดูตัวรูปโดยนัยยะของพระสูตรนะอันไหนที่เป็นธาตุดินนะส่วนที่มันแข็งๆนะมันดูได้อย่างผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอะไรนี่เป็นส่วนของธาตุดินน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายน้ำมูกอะไรเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำนี่ธาตุดินธาตุน้ำมันเป็นธาตุหลักมีธาตุอาศัยธาตุดินธาตุน้ำเนี่ยมีธาตุที่อาศัยแล้วทำงานร่วมกันคือธาตุไฟไฟธาตุทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นทำหน้าที่ย่อยอาหารทำหน้าที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมแก่เฒ่าอันนี้ธาตุไฟมันเผาเอาธาตุน้ำพูดแล้วธาตุลมเห็นไหมมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมในกระเพาะลมในลำไส้อะไรเงี้ยนี่เป็นธาตุตามนัยยะ
แห่งพระสูตรถ้าธาตุนัยยะแห่งอภิธรรมนะพูดยากเลยพูดไม่ยากนะจริงๆท่องเอาก็พูดได้แต่เห็นยากอย่างในผมหนึ่งเส้นมีธาตุดินน้ำไฟลมอยู่ทั้งหมดเลยไม่ได้ว่าผมคือธาตุดินอย่างในพระสูตรนัยยะของพระสูตรผมหนึ่งเส้นมีธาตุดินน้ำไฟลมคนที่จะเห็นอย่างนั้นได้มันจะมีสักกี่คนเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพระสูตรนะเราถ้าจะดูร่างกายนะดูไปสิผมไม่ใช่ตัวเราขนเล็บฟันหนังไม่ใช่ตัวเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยดูอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรนี้การดูธาตุสี่นะบางคนไม่ถนัดบางคนไม่ชอบอย่างหลวงพ่อไม่ชอบรู้สึกดูธาตุเนี่ยคับแคบดูจิตมันวิจิตรพิสดารกว่าอะไรจะวิจิตรพิสดารเท่ากับจิตไม่มีหรอกธาตุมันก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนพอตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้แต่จิตนั้นมันข้ามภพข้ามชาติสืบเนื่องไปได้เรื่อยๆมันมีอะไรที่ประณีตลึกซึ้งมากมายเรียนแล้วรู้สึกกว้างขวางสนุกอันนี้ก็แล้วแต่จริตนิสัยบางคนดูผมขนเล็บฟันหนังนะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราจิตใจที่ไปรู้ผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่ตัวเราท่านก็ได้ธรรมะกันหรือดูจนปล่อยวางร่างกายร่างกายประชุมกันด้วยธาตุดูไปเรื่อยๆเห็นความไม่มีสาระแก่นสารจิตก็ปล่อยวางแล้วจิตที่เป็นคนไปรู้ร่างกายนั้นก็หาสาระแก่นสารไม่ได้ก็ปล่อยวางทั้งกายปล่อยวางทั้งจิตนั้นท่านก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์กันอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่จริตนิสัยถนัดอะไรก็เอาอันนั้นหลวงพ่อไม่ชอบดูกายนะแต่พวกเราจะดูกายก็ได้หลวงพ่อสอนลูกศิษย์ดูกายทั้งเยอะแยะเหมือนกันนี่ดูจิตจะดูยังไงดูจิตไม่ใช่การคิดเรื่องจิตไม่ใช่การคาดคะเนว่าตอนนี้จิตเราสุขหรือทุกข์จิตเราดีหรือร้ายแต่ต้องดูให้เห็นสภาวะสิ่งที่เป็นจิตนั้นมันไม่เกิดโดยตัวของมันตัวเดียวลำพังมันต้องเกิดร่วมกับสภาวะธรรมอีกจำนวนมากเลยที่เกิดร่วมกับจิตนั้นโดยตัวของมันเองเป็นธรรมชาติรู้จิตนั้นเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ส่วนจิตนั้นจะสุขหรือจะทุกข์จะดีหรือจะชั่วมันเกิดจากสภาวะธรรมอย่างอื่นที่มาประกอบเข้ากับจิตในแต่ละขณะแต่ละดวงไอ้สิ่งที่ประกอบกับจิตนั่นเขาเรียกว่าเจตสิกฟังแล้วก็ยิ่งฟังก็ยิ่งยุ่งมีจิตนี่มีเจตสิกอีกอันนี้เป็นนามธรรมตัวรูปนั้นเป็นรูปธรรมส่วนตัวนามธรรมก็ประกอบด้วยจิตกับเจตสิกอย่างความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์เนี่ยเป็นเจตสิกความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตบางดวงมีความสุขจิตบางดวงมีความทุกข์จิตบางดวงเป็นอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นตัวสุขตัวทุกข์ตัวอุเบกขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตเรียกว่าเจตสิกแล้วมันทำให้จิตแต่ละดวงหน้าตาไม่เหมือนกันจิตสุขมันก็แบบหนึ่งจิตทุกข์มันก็แบบหนึ่งจิตเฉยๆก็แบบหนึ่งตัวจิตนั้นโดยตรงเนี่ยเราไม่สามารถดูมันได้เพราะจิตเป็นธรรมชาติรู้นะมันไม่มีร่องรอยอะไรให้เราเห็นเลยมันว่างจิตนั้นโดยตัวมันเองนะมันว่างมันผ่องใสประภัสสรโดยตัวของมันเองแต่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เรารู้ว่าจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้เป็นคนละดวงกันนะเพราะอาศัยเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตอย่างจิตดวงนี้มีความสุขนะเพราะว่ามีเจตสิกคือตัวความสุขมาเกิดร่วมกับจิตนะเกิดร่วมกับตัวรู้อันนี้แล้วอยู่ชั่วคราวนะจิตที่มีความสุขมันดับไป
อยู่ๆเราจะเห็นจิตเกิดดับเนี่ยเห็นไม่ได้เพราะไม่มีร่องรอยให้เห็นแต่อาศัยการเห็นผ่านเจตสิกเพราะความสุขเกิดขึ้นนะจิตที่สุขก็เกิดขึ้นร่วมด้วยพอความสุขดับไปนะจิตที่มีความสุขก็ดับไปด้วยเกิดดับพร้อมกับเจตสิกจิตกับเจตสิกเนี่ยเกิดดับพร้อมกันเพราะฉะนั้นเราจะดูจิตดูใจเนี่ยเราดูผ่านเจตสิกเราก็จะเห็นว่าจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้เป็นคนละดวงกันเพราะว่าดวงตะกี้นี้เป็นจิตมีความสุขดวงนี้เป็นจิตเฉยๆเป็นอุเบกขาหรือตะกี้นี้เป็นจิตมีความทุกข์ตอนนี้เกิดจิตอีกดวงหนึ่งนะจิตที่ทุกข์มันดับไปเพราะความทุกข์มันดับไปมันเกิดจิตที่เป็นอุเบกขาหรือจิตที่มีความสุขขึ้นมาแทนเพราะฉะนั้นการเห็นสภาวะของจิตและเจตสิกเนี่ยจะทำให้เราเจริญปัญญาในการดูนามธรรมได้แต่ก่อนหลวงพ่อก็งงๆนะหลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตเราก็งงอ่ะดูยังไงก็เลยไปทำสมาธิ เสร็จแล้วก็เลยไปจ้องจิตเอาไว้จับเอาตัวรู้ไว้นิ่งๆว่างสว่างเฉยอยู่งั้นหลวงปู่ดูลท่านเห็นนะท่านโขกเอานะท่านว่าที่ทำอยู่ผิดแล้วนะจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งไปเราไปปรุงแต่งจนมันไม่คิดนึกไม่ปรุงไม่แต่งมันแต่งอย่างเดียวคือแต่งนิ่งๆว่างๆแล้วเราไม่เห็นเราก็ไม่เห็นจิตมันเปลี่ยนแปลงนะจิตมันคงที่อยู่นะเพราะฉะนั้นในการที่เราไปดูตัวจิตตรงๆเนี่ยจะไม่เห็นไตรลักษณ์หรอกจิตก็ว่างสว่างอยู่งั้นแหละตรงนี้แหละพวกพรหมทั้งหลายบางทีเลยเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นว่าจิตเที่ยงเพราะจิตของพรหมนะมันเกิดจิตชนิดเดียวกันเนี่ยซ้ำๆกันเนี่ยยาวนานมากอย่างจิตมีความสุขมันก็สุขอยู่อย่างนั้นแหละเป็นหมื่นปีแสนปีล้านปีมันก็อยู่ทรงอยู่อย่างนั้นเองพออยู่นานไปนะพวกพรหมเนี่ยก็เลยเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นมาว่าจิตนี้เที่ยงจิตเป็นอมตะจิตนี้เที่ยงมันกลายเป็นมิจฉาทิฏฐินี่ถ้าเรารู้จักการดูจิตที่เกิดดับร่วมกับเจตสิกนะเราจะเห็นนะจิตนี้เกิดดับอยู่ตลอดเวลาจิตไม่เที่ยงนะจิตทนอยู่ในสภาวะอันใดหนึ่งไม่ได้นานนะนี่เรียกว่าทุกขังมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายอย่างจิตที่มีความสุขนั้นก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายอยู่ได้ไม่นานจิตมีความทุกข์เองก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายอยู่ไม่นานเหมือนกันแล้วจิตมันจะมีความสุขหรือจิตจะมีความทุกข์ความสุขจะเกิดหรือจะดับไปจากจิตอะไรเนี้ยจิตก็เลือกไม่ได้ตัวนี้เรียกว่าเห็นอนัตตาเพราะฉะนั้นเราเห็นจิตกับเจตสิกทำงานด้วยกันนะเราต้องหัดดูจิตนั้นเราไม่ต้องไปหัดดูมันหรอกหามันไม่เจอมันไม่มีร่องรอยเราหัดดูสิ่งที่เรียกว่าเจตสิกไว้ให้ดีวิธีดูทำยังไงไม่ได้เอาตาไปดูเพราะเจตสิกทั้งหลายเป็นนามธรรมไม่มีรูปร่างให้เราดูนะแต่มีลีลามีอาการมีการแสดงออกอย่างความรู้สึกต่างๆนะที่ว่าดูจิตดูเจตสิกอะไรเนี่ยให้รู้ที่ความรู้สึกรู้ด้วยความรู้สึกอย่างมีความรู้สึกสุขเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าตอนนี้มีความรู้สึกเกิดขึ้นสุขเกิดขึ้นมีความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นเราก็รู้ว่ามีความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นมีสุขมีทุกข์เรารู้ได้ไงรู้ด้วยความรู้สึกเรารู้สึกเอาตอนนี้รู้สึกสุขตอนนี้รู้สึกทุกข์ตอนนี้รู้สึกเฉยๆเนี่ยรู้ด้วยความรู้สึกเอานามธรรมนะรู้ด้วยความรู้สึกจิตเป็นคนรู้จิตเป็นตัวรู้สึกเป็นตัวรู้สึกนะแล้วก็รู้อะไรรู้เจตสิกมีความสุขเกิดขึ้นก็รู้ความสุขหายไปก็รู้มีความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ความทุกข์หายไปก็รู้ความเฉยๆเกิดขึ้นก็รู้ความเฉยๆหายไปก็รู้นี่หัดดูหัดรู้สึกไปตอนนี้มีความสุขรู้ว่ามีความสุขตอนนี้มีความทุกข์รู้ว่ามีความทุกข์ตอนนี้เฉยๆรู้ว่าเฉยๆง่ายๆแค่นี้แหละการหัดดูเจตสิกดูนามธรรมนะเจตสิกไม่ได้แค่มีแค่ตัวสุขทุกข์เฉยๆนั้นเป็นเจตสิกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเวทนาตัวสัญญานะเว้นไว้ก่อนนะดูยาก
ตัวสังขารนะมีเยอะเราดูสังขารนะมีเยอะแยะเลยสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีปรุงไม่ชั่วสารพัดจะปรุงอย่างความเอาตัวง่ายๆเลยอย่างความโกรธเนี้ยเป็นสิ่งที่มีบ่อยนะความโกรธเราไม่ต้องมานั่งถามตัวเองว่าตอนนี้โกรธหรือไม่โกรธเราแค่รู้สึกตัวเองว่าตอนนี้กำลังโกรธอยู่นะหรือตอนนี้หายโกรธแล้วคอยรู้อย่างนี้ไปรู้สบายๆไม่ต้องคิดเยอะนะการจะรู้เจตสิกรู้นามธรรมพวกนี้ไม่ใช่เรื่องต้องคิดเอาคิดเอาแล้วไม่เจอหรอกให้รู้สึกเอาตอนนี้รู้สึกโกรธนะก็รู้ว่าเนี่ยกำลังโกรธอยู่ตอนนี้รู้สึกโลภรู้สึกรักรู้สึกมีความใคร่อะไรนะรู้อย่างที่มันเป็นรู้อย่างที่มันกำลังมีอยู่เป็นอยู่หัดรู้อย่างนี้เรื่อยๆไปนะเราจะรู้จักสภาวะธรรมของนามธรรมอย่างสุขเกิดขึ้นเรารู้ทุกข์เกิดขึ้นเรารู้บ่อยๆแล้วไปเราก็จำได้แม่นสุขเกิดปุ๊บสติรู้ทันเลยนี่สุขเกิดแล้วทุกข์เกิดขึ้นสติรู้ทันเลยนะหรือความโกรธเกิดขึ้นสติก็รู้ทันเลยการหัดดูสภาวะนั้นอย่าเอาตาไปดูนะแต่ใช้ความรู้สึกไปรู้เอารู้สึกสบายใจรู้ว่าสบายใจรู้สึกกลุ้มใจก็รู้ว่ากลุ้มใจรู้สึกเอานะแล้วเราจะได้เห็นว่าความรู้สึกของเราทั้งวันเนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลาไม่คงที่หรอกตัวนั้นเราจะเริ่มขึ้นวิปัสสนาแล้วงั้นขั้นแรกสุดนะเห็นสภาวะให้ได้สภาวะของนามธรรมเนี่ยเราไม่ได้ดูด้วยตาแต่เราเห็นด้วยความรู้สึกคือรู้ด้วยใจใจเป็นตัวรู้สึกนะแล้วเราก็รู้สึกเอาอย่างใจแล้วมันโกรธเนี่ยรู้ว่ามันโกรธใจมันไม่โกรธแล้วรู้ว่ามันไม่โกรธเห็นว่าโลภมันเกิดเห็นโลภมันดับไปนะเห็นความฟุ้งซ่านมันเกิดเห็นความฟุ้งซ่านมันดับไปได้หัดดูสภาวะทั้งหลายนะคำว่าดูนี่ยังเคลื่อนนะจริงๆก็คือไปรู้สึกเอารู้สึกถึงสภาวะทั้งหลายที่มันกำลังมีกำลังเป็นอยู่หรือว่ามันดับไปสดๆร้อนๆไม่ใช่เรื่องยากตอนแรกๆนะหลวงพ่อก็งงนะเราไปอ่านหนังสืออภิธรรมตอนนั้นภาวนานะภาวนาใช้ได้แล้วล่ะหลวงปู่ดูลรับรองว่าภาวนาถูกต้องแล้วไปอ่านอภิธรรมยังงงเลยเขาพูดถึงปรมัตถธรรมเรื่องสภาวะธรรมมันเป็นยังไงเนาะสภาวะธรรมแล้ววันหนึ่งนะไปฟังอะไรเนาะวิทยุหรืออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะบอกง่ายๆเลยอย่างความโกรธเนี่ยเป็นสภาวะธรรมพอหลวงพ่อได้ยินว่าความโกรธเป็นสภาวะธรรมนะแล้วปิ๊งเลยรู้แล้วว่าสภาวะธรรมที่เป็นนามธรรมนั้นมันเป็นยังไงมันรู้ได้ยังไงความโกรธความโลภความหลงอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตเรียกว่าเจตสิกเช่นเดียวกับความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์มันก็เกิดร่วมกับจิตสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตยังมีอีกนะเยอะแยะเลยรวมแล้วเรียกว่าเจตสิกมี52ตัว52ตัวเนี่ยเป็นเวทนาสัก1ตัวเวทนานั้นก็คือสุขทุกข์เฉยๆแยกได้3แล้วก็มีสัญญาอีกตัวหนึ่งนะเป็นรวมเป็น2ตัวอีก50ตัวนะเรียกว่าสังขารเพราะฉะนั้นเจตสิกส่วนใหญ่คือตัวสังขารคือตัวความปรุงแต่งของจิตนั่นแหละจิตมันปรุงขึ้นมาปรุงสุขปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วปรุงกุศลปรุงได้ทั้งกุศลปรุงได้ทั้งอกุศลปรุงได้ทั้งธรรมะที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลปรุงได้ทั้งธรรมะที่เกิดร่วมกับกุศลก็ได้เกิดร่วมกับอกุศลก็ได้เนี่ยมันวิจิตรพิสดารมากนะนี่เราไม่ต้องรู้จักทั้ง50ตัวหรอกบางตัวเราไม่มีอย่างเราเข้าฌานไม่เป็นยิ่งเข้าอารูปไม่เป็นนะมันก็ตัดเจตสิกในกลุ่มของอารูปออกไปมีเจตสิกในส่วนของกามที่เรารู้จักกันนี่แหละจิตในกลุ่มของกามเราค่อยๆสังเกตเอาอย่างจิตโกรธเนี่ยจิตโลภจิตหลงจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่จิตมีศรัทธามีวิริยะมีสติมีปัญญานี่กลุ่มที่ดี
สมาธิอันนี้เป็นเจตสิกที่เกิดได้ทั้งจิตที่ดีทั้งจิตที่เลวสมาธิเนี่ยเกิดในจิตทุกดวงแหละดีบ้างเลวบ้างไปเกิดร่วมกับเจตสิกที่เลวมันก็ประชุมกันขึ้นมาทำงานให้จิตดวงนั้นมันเลวเวลาที่จิตมีเจตสิกเนี่ยไม่ได้มีทีละตัวนะมันมีเจตสิกเกิดร่วมกันตั้งเยอะแยะนะในขณะหนึ่งในจิตดวงหนึ่งนะมีเจตสิกเกิดร่วมกันตั้งเยอะแยะทำงานด้วยกันช่วยกันทำงานแต่เราไม่ต้องตกใจเราดูอย่างที่ง่ายๆนะอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในพระสูตรนะเรียนอย่างอภิธรรมปวดหัวตายเลยเอาไว้ท่องสอบอย่างเดียวเลยนะสู้กิเลสไม่ทันหรอกเราดูอย่างพระสูตรนั่นแหละนะดูจิตดูยังไงพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะก็รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะก็รู้ว่าไม่มีราคะนี่ดูง่ายๆอย่างนี้เองนะไม่ดูยากอะไรหรอกดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะจิตมีโทสะรู้ได้ไงรู้สึกเอาตอนนี้กำลังโกรธอยู่รู้สึกเอาตอนนี้หายโกรธแล้วรู้สึกเอารู้ด้วยความรู้สึกเพราะฉะนั้นท่านจะใช้คำว่ารู้นะจิตมีราคะก็รู้ว่ามีราคะให้รู้เอาไม่ใช่ให้คิดเอาเพราะฉะนั้นการเจริญปัญญานะเรารู้เอารู้สึกเอารู้เอารู้ไปเรื่อยๆรู้สภาวะไปแล้วต่อไปสภาวะมันจะแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นเองอย่างจิตที่มีความสุขเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความสุขที่ประกอบด้วยราคะด้วยอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าจิตตรงนี้มีราคะเป็นอกุศลแล้วก็มีความสุขอยู่เวลาจิตมีราคะนะบางทีมีความสุขได้นะงั้นเวลาจิตมีความสุขเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นกุศลเป็นจิตอกุศลก็ได้ในจิตอยากฟังเทศจิตมีศรัทธาอยากฟังธรรมด้วยใจที่เบิกบานเนี่ยจิตมีความสุขนะแต่เป็นความสุขที่เป็นกุศลเกิดร่วมกับเจตสิกอื่นๆที่เป็นกุศลเช่นมีศรัทธามีวิริยะมีสตินะมีความเพียรอยู่อะไรเนี้ยคอยรู้ทันเนี่ยเราหัดรู้สภาวะไปนะไม่ต้องรู้ละเอียดอย่างที่หลวงพ่อบอกนี้หรอกแต่ภาวนาแล้วต่อไปมันรู้ละเอียดเองจะรู้เลยจิตดวงหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยเจตสิกเนี่ยจำนวนมากเลยแต่ว่าเวลาเรียนในภาคปฏิบัติจริงๆเอาง่ายๆอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะจิตมีโมหะรู้ว่ามีโมหะจิตไม่มีโมหะไม่หลงไม่หลงไม่เผลอก็รู้ว่าไม่มีโมหะรู้สึกตัวจิตรู้สึกตัวรู้ว่าจิตรู้สึกตัวจิตหลงไปลืมตัวรู้ว่าจิตหลงเนี่ยเวลาหัดดูจริงๆก็ดูง่ายๆอย่างเนี้ยไม่ต้องดูว่าขณะนี้มีเจตสิกประกอบด้วยอะไรบ้างบางตัวนะจิตบางดวงนะขนาดพระสารีบุตรท่านยังนับเจตสิกได้ไม่หมดเลยภูมิปัญญาระดับนั้นเลยอย่างในเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยพระสารีบุตรท่านก็บอกว่าท่านนับได้ไม่หมดต้องอาศัยปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามันละเอียดมากท่านนับได้บางอย่างเพราะฉะนั้นเรายิ่งเทียบกับท่านไม่ได้เลยนะขี้ตีนท่านยังเทียบไม่ได้เลยเราไม่ต้องโลภมากเราเอาเท่าที่พระพุทธเจ้าสอนเราทำนะง่ายๆจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตหดหู่รู้ว่าหดหู่เนี่ยง่ายๆนะมี8ดวงจิตที่ดูง่ายๆจิตมีราคะจิตไม่มีราคะนี่2แล้วนะจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะจิตไม่มีโมหะจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่มี8ตัวนะอีก8ตัวที่เหลือเนี่ยเป็นสำหรับพวกที่เขาเล่นฌานจิตมีอุปจาระจิตไม่มีอุปจาระจิตเป็นอัปปนาจิตไม่มีอัปปนาอะไรเงี้ยเล่นยากขึ้นไปแล้วอันนั้นเรายังไม่ต้องเล่นแต่ของที่เรามีจริงๆคนรุ่นเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีฌานอะไรกับใครเขาหรอกเพราะเราก็ดูไว้8ตัวแรกจิต8ดวงแรกเนี่ย8ตัวแรกนะค่อยๆดูไปรู้ด้วยความรู้สึกจิตโกรธรู้ว่าโกรธจิตโลภรู้ว่าโลภจิตหลงรู้ว่าหลง
จิตไม่โกรธรู้ว่าไม่โกรธจิตตอนนี้ไม่โลภแล้วแต่กี้โลภตอนนี้ไม่โลภแล้วรู้อย่างเงี้ยจิตโกรธแต่กี้โกรธตอนนี้ไม่โกรธแล้วดูอย่างนี้จิตที่โลภโกรธหลงมันจะเกิดไปก่อนนะแล้วสติก็เกิดจิตที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงขึ้นมาแทนเกิดเป็นคู่ไปจิตโกรธเกิดขึ้นพอมีสติรู้จิตโกรธดับจิตที่รู้ตัวก็เกิดขึ้นแทนนะเป็นคู่เมื่อเวลาเรียนธรรมะนะเรียนคู่เรียนคู่เดียวก็พอละเรียนคู่ใดคู่หนึ่งที่มันมีบ่อยๆอย่างบางคนนะใจเย็นนะไม่โกรธเลยใครด่าก็เฉยยิ้มหวานทั้งวันนะพวกนี้อย่าทำกรรมฐานด้วยดูการดูจิตโกรธนะมันไม่มีให้ดูไอ้คนไหนขี้โมโหก็ดูจิตโกรธเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็โกรธนะเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็หงุดหงิดนะเนี่ยดูไปงั้นไปแล้วก็จะเห็นนะสภาวะธรรมนะก็คือตัวจิตกับตัวความโกรธนะเกิดขึ้นด้วยกันแล้วก็ดับไปด้วยกันแล้วเกิดสภาวะใหม่ตัวจิตเกิดขึ้นนะตัวไม่โกรธนะมีสติอโทสะก็เป็นสภาวะอันหนึ่งเพราะมีสติขึ้นมาตัวโทสะก็ดับเกิดเป็นตัวอาโทสะขึ้นมาแทนเนี่ยเฝ้ารู้ไปเรื่อยๆนะนับพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งนะมากน้อยแค่ไหนขึ้นกับอินทรีย์ของเราแก่กล้าแค่ไหนถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญินทรีย์ปัญญาแก่กล้านะดูไม่กี่ทีนะก็เข้าใจแล้วจิตมันปิ๊งแล้วนะจะเห็นนะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับจะเห็นอย่างนี้นะไม่ใช่เห็นว่าความโลภเกิดความโลภดับนะจะเห็นว่า everything นะทุกอย่างที่เกิดนะแล้วก็มันก็ดับไปจะเห็นในนี้เพราะฉะนั้นการจะปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเห็นสภาวะการเห็นสภาวะเนี่ยรูปธรรมนะก็เห็นด้วยตัวรูปไปรู้รูปนะรูปจริงๆนะถ้ารูปบางอย่างเนี่ยรู้ด้วยจิตรู้ด้วยใจอย่างรูปที่เคลื่อนไหวงั้นเราหลับตาอยู่นะรูปมันเคลื่อนไหวงั้นเราก็รู้อันนี้เรารู้ด้วยใจแต่รูปที่เป็นตัวธาตุสี่จริงๆนะดูยากมากธาตุดินนะธาตุไฟธาตุลมเนี่ยรู้ด้วยสัมผัสทางกายธาตุน้ำรู้ด้วยใจอันนี้ในเชิงของอภิธรรมนะแต่ถ้าในเชิงของพระสูตรใช่ไหมน้ำลายเนี่ยเราก็รู้เรามองเห็นเนี่ยหรือมันอมอยู่ในปากเนี่ยเรารู้สึกอยู่เงี้ยมันรู้สึกได้มันก็คนละนัยยะคนละแบบกันดูเท่าที่เราดูได้ดูเท่าที่ดูได้ก็ดูตามนัยยะแห่งพระสูตรคนธรรมดาอย่างพวกเราดูได้ไปดูนัยยะแห่งอภิธรรมดูยากนะอย่างที่เราว่าตะเกียบผมเส้นเดียวมีดินน้ำไฟลมอยู่ครบเนี่ยยังมีสติมีปัญญามีสมาธิอะไรมากพอที่ไปเห็นได้แล้วเราเห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในพระสูตรนี่ละพอคนส่วนใหญ่เขาบรรลุมรรคผลนิพพานกันก็เพราะพระสูตรนี่แหละแล้วก็ศึกษาเอาพระสูตรบางส่วนพระพุทธเจ้าแสดงโดยตรงบางส่วนพระสาวกฟังมาจากพระพุทธเจ้าบางส่วนนะพระสาวกแจ่มแจ้งขึ้นมาเองแล้วในสังคายนานั้นท่านแสดงขึ้นมาพระอรหันต์ทั้งหลายโอเคในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีธรรมะของพระอรหันต์อะไรเนี้ยเยอะแยะนะแล้วพระอรหันต์ด้วยกันท่านก็รับรองกันไว้ว่านี่ถูกต้องแล้วในคนรุ่นหลังนะกระทั่งโสดาก็ไม่เป็นแต่เที่ยวมองว่าพระอรหันต์พูดนี่เชื่อไม่ได้ในพระไตรปิฎกนี่มากไปเกินฐานะที่จะวิจารณ์งั้นเราศึกษานะศึกษาดูไม่จำกัดว่าเฉพาะที่พระพุทธเจ้าพูดหรอกที่พระสาวกท่านสอนแล้วท่านประมวลท่านรวบรวมกันไว้นะดีทั้งนั้นแหละเอาเข้าจริงพระไตรปิฎกทั้งหมดไม่ใช่คำพูดของพระพุทธเจ้าแล้วคือสิ่งที่พระสาวกจำกันมาแล้วมาประชุมนะสังคายนาร่วมกันกำหนดขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวพระไตรปิฎกเองคือสิ่งที่พระสาวกนั่นแหละพัฒนาขึ้นมานะจากการฟังพระพุทธเจ้าบ้างจากการที่ท่านฟังพระสาวกองค์อื่นบ้างนะจากการที่ท่านแสดงขึ้นมาแล้วพระด้วยกันโอเคยอมรับ
มันก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในพระไตรปิฎกนี่เราค่อยๆเรียนไปเรียนของง่ายๆไม่ต้องเรียนยากจะดูดินน้ำไฟลมก็ดูลงไปเลยธาตุดินมีอะไรผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะส่วนเยื่อในกระดูกมองไม่เห็นแล้วต้องมโนเอาละนั้นไม่ต้องเอาของที่เห็นจริงๆน้ำในตัวเรารู้ไหมมีน้ำอะไรเดี๋ยวก็ฉี่แล้วเดี๋ยวก็มีน้ำลายเดี๋ยวก็ฉี่ใช่ไหมมีดบาดเที่ยวเลือดออกอะไรนะนี่ธาตุน้ำนะเลือดน้ำเลือดน้ำหนองนะปัสสาวะอะไรนะนี่คือธาตุน้ำดูลงไปทำไมเรียกมันเป็นธาตุนะเพราะมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่เรามีใครเห็นปัสสาวะเป็นตัวเราบ้างไหมถ้าเห็นแล้วรีบปรึกษาจิตแพทย์เลยนะอุจจาระเป็นธาตุอะไรก็ธาตุดินถือว่าแข็งแข็งนะนี่บางคนบอกไม่แข็งถ่ายเหลวเรื่องมากนะเรื่องมากเหลวเดี๋ยวมันก็แข็งทีหลังเนี่ยดูธาตุก็ดูที่เราเห็นได้จริงๆนี่แหละดูไปให้เห็นว่ามันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาใครเห็นผมเป็นตัวเราบ้างนะผมตอนติดอยู่บนหัวรู้สึกตัวเราใช่ไหมพอตัดผมออกมาหรือโกนผมออกมาหรือผมมันร่วงออกมาไม่เป็นเราแล้วไม่มีใครเห็นผมเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขาหรอกถ้าเห็นก็โรคจิตแล้วเห็นไหมธรรมะมันง่ายอย่างนี้นะใครค้านธรรมะคือไอ้พวกโรคจิตนั่นแหละนะธรรมะมันของทนโทษอยู่นี่แหละฟันน่ะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขาไหมฟันถอนฟันออกมาใช่ไหมไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแล้วเนี่ยดูไปนะผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาดูไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทีแรกก็คิดนำนิดหน่อยต่อไปมันรู้สึกไหมสุดท้ายมันก็ลงมาที่รู้สึกถึงความเป็นธาตุนะรู้สึกของความเป็นวัตถุธาตุดินน้ำไฟลมนะรู้สึกไปรู้ชัดว่ามันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเนี่ยรู้ด้วยสติรู้ด้วยปัญญาเราไม่ได้รู้ด้วยร่างกายต่อไปแล้วอย่างทีแรกเนี่ยเรารู้ธาตุดินนะแข็งๆเนี่ยธาตุดินเรารู้นะแต่ว่าพอสติปัญญามันเกิดจริงๆนะมันรู้ด้วยจิตมันเห็นความจริงว่าธาตุดินน้ำไฟลมไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรือจิตมันเห็นความจริงมีสติมีปัญญาเห็นความจริงนะว่าเจตสิกทั้งหลายจิตทั้งหลายนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอย่างความโกรธเนี้ยก็เห็นว่าความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จะไม่เห็นหรอกว่าความโกรธเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขาเนี่ยค่อยๆดูไปนะจิตที่เกิดร่วมกับความโกรธมันเกิดขึ้นมาชั่วคราวพอความโกรธมันดับไอ้จิตที่โกรธก็ดับไปด้วยนะเพราะมันเกิดดับด้วยกันจิตที่โกรธกับความโกรธนั้นเกิดดับพร้อมกันนะจิตที่โลภกับความโลภก็เกิดดับพร้อมกันเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปอาศัยการดูผ่านเจตสิกที่มันเกิดดับเจตสิกนะมันมีลักษณะเฉพาะที่หลากหลายจะทำให้เราเห็นว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่จิตมันมีสภาวะอันเดียวคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์นะเพราะงั้นเราจะมาดูตัวจิตนะตรงนี้ก็จิตตรงนี้ก็จิตตรงนี้ก็จิตดูไม่ออกหรอกว่ามันคนละตัวกันอาศัยเจตสิกนะเพราะงั้นหัดรู้สภาวะไปนะเราก็จะเห็นตัวสภาวะนั่นแหละตัวของจริงรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะเห็นความจริงว่าไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขาเนี่ยฝึกอย่างนี้ให้มากๆให้ชำนิชำนาญนะอย่างบางทีเราน้อยเนื้อต่ำใจอะไรนะอกหักรักคุดนะเสียอกเสียใจอะไรนะถ้าดูให้เป็นเราจะรู้เลยอย่างความน้อยเนื้อน้อยต่ำใจนะความเสียอกเสียใจอะไรเนี่ยไม่ใช่เราหรอกมันเป็นเจตสิกเป็นความรู้สึกชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองพอเห็นแล้วมันก็ดับไปนะจิตก็เป็นกลางต่อไปพอความรู้สึกที่เรารู้เท่าทันแล้วเกิดขึ้นนะจิตก็ไม่ยินดียินร้ายจิตก็เป็นกลางฝึกเรื่อยไปนะในที่สุดจิตก็เข้าสู่ความเป็นกลางความสุขเกิดขึ้นจิตก็เป็นกลางไม่หลงยินดี
ความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็เป็นกลางไม่หลงยินร้ายนะกุศลเกิดขึ้นจิตก็เป็นกลางไม่หลงยินดีอกุศลเกิดขึ้นโลภโกรธหลงเกิดขึ้นเนี่ยจิตก็เป็นกลางไม่ยินร้ายจิตที่พ้นจากความยินดียินร้ายนะมันก็จะไม่กระเพิ่มขึ้นกระเพิ่มลงนะมันจะว่างนะมันจะเกิดมรรคเกิดผลอะไรก็เกิดกันตอนนั้นแหละนะจิตจะรวมเข้าไปนะเราก็ตัดความรู้ตัดสินความรู้กันมันเป็นเวลาตัดสินนะมันจะตัดสินในฌานพวกเราเข้าฌานไม่เป็นไม่ต้องตกใจนะเราเจริญสติเจริญปัญญาไปเรื่อยๆดูสภาวะทั้งหลายเกิดดับไปเรื่อยๆนั่นแหละถึงจุดหนึ่งที่มันพอเนี่ยจิตมันจะรวมเข้าฌานอัตโนมัติแล้วอริยมรรคอริยผลจะเกิดขึ้นเองไม่มีใครสั่งจิตให้บรรลุมรรคผลได้นะอริยมรรคอริยผลเกิดขึ้นเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราอบรมเต็มที่แล้วให้ค่อยๆฝึกอย่างนี้ทุกวันอย่างตอนนี้ต้องอยู่บ้านต้อง work from home อยู่ที่บ้านเบื่ออะไรเงี้ยอยากออกไปเที่ยวอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรไปไม่ได้ไม่สะดวกใจกลัดกลุ้มเนี่ยรู้ทันว่าใจกลัดกลุ้มเห็นในความกลัดกลุ้มกับใจมันคนละอันใจเป็นคนรู้ความกลัดกลุ้มเป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นร่วมกับใจพอรู้ทันนะจิตที่กลัดกลุ้มก็ดับไปเกิดจิตที่เบิกบานขึ้นแทนงั้นเวลาที่เราต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยเป็นเวลาที่เป็นโอกาสที่ดีนะที่จะอยู่กับตัวเองที่จะเรียนรู้ตัวเองได้มากๆแต่บางอย่างมันก็ work from home ไม่ได้นะอย่างสับเปลืออย่างเงี้ยนะคนตายแล้วบอกไม่เป็นไรตอนนี้กำลัง work from home อยู่ แต่พระทำได้นะต่อไปเวลาคนตายเนี่ยเราใช้เทเลคอนเฟอเรนซ์นะสวดทางไกลนะอีกหน่อยคงพัฒนาไปสู่จุดนี้แหละแล้วพอสวดหลายๆวันเข้าพระก็เริ่มมีลูกเล่นนะถ่ายคลิปไว้แล้วก็เปิดตัวเองไปนอนนะนี่ work from home งั้นบางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้หรอกตอนนี้แต่ว่าฉวยโอกาสที่เราต้องอยู่กับตัวเองอย่ามัวแต่เบื่อไหนๆก็ต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็เรียนรู้ตัวเองให้มันมากๆเราจะได้ของดีติดเนื้อติดตัวไปวันนี้40 นาทีพอสมควรแล้วนะ